ใช้น้ำเปล่า 1.5 ลิตรต่อน้ำยาล้างรถ3ฝาโดยทำการเติมน้ำเข้าไปในถังฉีดโฟมจำนวน 1.5 ลิตรแล้วใส่น้ำยาล้างรถตามลงไป3ฝาเสร็จแล้วปิดฝาถังฉีดโฟมโดยทำการหมุนเข้าให้แน่นเมื่อแน่นแล้วทำการปั๊มให้พอตึงมือเมื่อปั๊มจนตึงมือแล้วก็สามารถนำไปฉีดโฟมล้างรถได้เลยหรือจะทำการต่อกับปั๊มเติมลมก็สามารถทำได้โดยทำการหมุนจุ๊บลมที่ถังฉีดโฟมออกต่อหัวเติมลมเข้าแล้วกดเปิดเครื่องกดให้ปั๊มทำงานแล้วก็สามารถใช้งานถังฉีดโฟมล้างรถได้เลยเมื่อใช้งานเสร็จถอดปั๊มเติมลมออกจากถังคลายหรือเปิดฝาถังเพื่อไล่ลมออกจากนั้นล้างแล้วนำเก็บได้เลยและเมื่อฉีดโฟมจนทั่วทั้งคันแล้วใช้ฟองน้ำขัดเอาสิ่งสกปรกออกใช้สายยางฉีดน้ำฉีดล้างรถให้สะอาดได้เลยง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งานถังฉีดโฟมล้างรถแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากรสวัสดีครับ